ตอนแมวไม่อยู่หนูระเริงวันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่บ้านพี่เก่งพี่ก้อยเล่นโซนสนุกกันใหญ่เลยแมวไม่อยู่หนูระเริงอะไรนะฉันยังไม่เข้าใจระเริงแปลว่าอะไรหรอระเริงแปลว่าสนุกสนานเบิกบานเต็มที่พี่เก่งพี่ก้อยเล่นสนุกสนานตามใจชอบเพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่บ้านไม่มีใครคอยดุคอยเตือนเหมือนอย่างพวกหนูที่กลัวแมวอย่างเราถ้าเราไม่อยู่หนูก็สนุกเต็มที่แมวไม่อยู่หนูระเริงหมายความว่าผู้ใหญ่ไม่อยู่ผู้น้อยก็คึกคะนองสำนวนนี้มักมีต่อท้ายว่าแมวมาหลังคาเปิงหมายความว่าเมื่อผู้ใหญ่กลับมาผู้น้อยก็จะถูกลงโทษแล้วพบกันใหม่นะคะรู้รักภาษาไทย